วรูปปริศนาขนาดเท่าคนจริงที่อยู่ดีๆก็ถูกใครบางคนเอามาทิ้งไว้ใต้ต้นโพก่อนที่คนในหมู่บ้านจะเริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆและทุกเหตุการณ์ล้วนเกิดขึ้นหน้าเทวรูปทั้งหมดและเหตุการณ์ก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนถึงกับมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตอยู่หน้ารูปปั้นกับเรื่องที่มีชื่อว่าเทวรูปอาถรรพ์นินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณแป้งเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ6 ปีก่อนด้วยความที่คุณแป้งจะจบเกี่ยวกับศิลปะมาทำให้เพื่อนที่รู้จักในหมู่บ้านเดียวกันได้จ้างให้คุณแป้งไปสอนพิเศษเกี่ยวกับการวาดภาพให้กับลูกสาวของเธอซึ่งบ้านของคุณแป้งกับบ้านของเพื่อนเธอก็อยู่ไม่ห่างกันมากเพราะเป็นหมู่บ้านเดียวกันในบางครั้งคุณแป้งก็ปั่นจักรยานไปสอนบ้างหรือบางทีก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปในช่วงแรกๆที่เธอต้องไปสอนลูกสาวเพื่อนเธอก็มักจะผ่านบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ติดกันเป็นบ้านที่เจ้าของบ้านปล่อยให้เช่าซึ่งตอนนี้ก็มีคนมาเช่าคนหนึ่งเหมือนจะเป็นนักศึกษาที่เรียนเกี่ยวกับการปั้นประติมากรรมอะไรพวกนี้ด้วยความที่คุณแป้งผ่านทุกวันก็มักจะเห็นนักศึกษาผู้ชายคนนี้อยู่ในบ้านกำลังปั้นอะไรสักอย่างอยู่เกือบทุกครั้งแม้กระทั่งช่วงบ่ายตอนที่คุณแป้งพาลูกสาวเพื่อนไปซื้อของกินเล่นก็ยังเห็นผู้ชายคนนั้นก้มๆเงยๆทำท่าทางปั้นอยู่ตลอดซึ่งช่วงที่คุณแป้งเดินผ่านก็เหมือนว่านักศึกษาคนนั้นก็จะมองเห็นคุณแป้งเหมือนกันแต่ด้วยความที่ไม่สนิทกันคุณแป้งเลยไม่ได้คุยหรือทักทายอะไรจนคุณแป้งสอนพิเศษลูกสาวเพื่อนไปได้สักพักใหญ่คุณแป้งก็ได้รับงานใหม่เลยต้องเลิกสอนลูกสาวเพื่อนไปก่อนแต่ทุกครั้งที่คุณแป้งเดินทางไปทำงานเธอก็ยังคงต้องขับรถผ่านบ้านเช่าหลังนั้นอยู่เสมอจนมีอยู่วันหนึ่งคุณแป้งต้องพาหมาของเธอพันธุ์ชิวาว่าไปหยอดยาป้องกันเห็บหมัดเธอเดินทางไปตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนกลับมาอีกทีก็4 โมงกว่าระหว่างที่คุณแป้งเดินทางกลับก็ผ่านกับบ้านเพื่อนของเธอเหมือนเดิมเห็นว่าเพื่อนของเธอกำลังนั่งเล่นกับลูกสาวอยู่เธอเลยตั้งใจว่าจะเข้าไปคุยเล่นสักหน่อยเพราะตั้งแต่เธอได้งานใหม่มาก็แทบจะไม่ได้มาเยี่ยมเพื่อนเลยระหว่างที่คุยกับเพื่อนไปได้สักพักอยู่ๆเพื่อนเธอก็พูดขึ้นมาว่าแป้งจำนักศึกษาที่ชอบมาปั้นงานประติมากรรมในบ้านเช่าข้างๆได้ไหมคุณแป้งก็ตอบว่าจำได้มีอะไรหรือเปล่าเพื่อนของเธอบอกว่าตอนนี้เขาย้ายออกไปแล้วนะด้วยความที่หลังๆคุณแป้งก็ไม่ค่อยได้สังเกตเธอเลยถามไปว่าทำไมเขาถึงย้ายออกไปล่ะเพื่อนเธอเลยตอบมาว่าที่เขาต้องออกเพราะได้ไปทำเรื่องไม่ดีเอาไว้เพื่อนเธอเล่าว่านักศึกษาคนนี้ชอบทำตัวเหมือนโรคจิตอยู่ๆก็เดินไปจับมือลูกสาวร้านขายของชำบ้างหรือบางทีก็ชอบเดินตามลูกสาวยิ่งตอนไหนที่เขาฉวยโอกาสได้เขาก็ชอบเอามือมาจับผมมาแตะไหล่พยายามจะลวนลามผู้หญิงอยู่เรื่อยๆด้วยความที่คนในหมู่บ้านจะค่อนข้างสนิทกันมากเพราะหมู่บ้านไม่ได้ใหญ่เวลามีชาวบ้านมาเห็นนักศึกษาคนนี้ทำอะไรแบบนี้ก็ต่างพากันเอาไปพูดแล้วพอเห็นกับตาก็เจอชาวบ้านรุมด่าเวลาไปซื้อของก็เริ่มที่จะไม่มีร้านค้าไหนมาขายของให้จนเขาอยู่ไม่ได้แล้วก็ต้องจำใจย้ายออกไปเองพอคุณแป้งได้ฟังแบบนั้นก็พอเข้าใจได้เพราะหมู่บ้านของเธอชาวบ้านทุกคนจะสนิทกันมากจริงๆต่างคนต่างก็คอยเป็นหูเป็นตาให้กันตลอดตอนนั้นเธอก็ไม่ได้คิดอะไรจนนั่งคุยกับเพื่อนเสร็จเวลาก็ผ่านไปเกือบ5 โมงครึ่งเห็นว่าบรรยากาศจะเริ่มเย็นมากแล้วเธอเลยขอตัวกลับบ้านเธอขับมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านเพื่อนประมาณ500 เมตรก็จะเจอกับต้นไทรใหญ่ๆต้นหนึ่งอยู่ข้างทางซึ่งต้นไทรต้นนี้เป็นต้นไม้ที่มีมานานมากแล้วลักษณะค่อนข้างใหญ่ด้านล่างต้นไทรก็มักจะมีคนเอาพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือรูปปั้นที่ทิ้งแล้วมาโยนกองไว้เต็มไปหมด
และที่หมู่บ้านคุณแป้งก็มักจะมีคนมาปลูกบ้านบ่อยๆทุกครั้งที่มีอุปกรณ์เหลือไม่ว่าจะเป็นสังกะสีเหล็กเศษปูนคนส่วนใหญ่ก็มักจะเอามากองทิ้งไว้ตรงจุดนี้ซึ่งปกติคุณแป้งก็มักจะขับผ่านเป็นประจำไม่ได้กลัวอะไรแต่รอบนี้ระหว่างที่เธอขับผ่านเธอถึงกับต้องหยุดรถเพราะมีสิ่งหนึ่งสะดุดตาเธอมากๆตั้งอยู่ใต้ต้นไทรตรงนั้นมีรูปปั้นรูปหนึ่งขนาดเท่ากับตัวคนซึ่งใหญ่มากๆคล้ายกับพระโพธิสัตว์อวโลติเกศวรมี4 มือความสูงน่าจะประมาณ160 เซนได้แต่ความแปลกของรูปปั้นรูปนี้คือตัวรูปปั้นถูกทำมาจากปูนแต่ผิวรอบๆรูปปั้นกลับมีสีเขียวลักษณะคล้ายมีตะไคร่น้ำขึ้นเต็มไปหมดและสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นจากรูปปั้นเทวรูปที่ควรจะดูน่าเกรงขามน่านับถือแต่รูปปั้นกลับมีแขนยาวผิดรูปคอและหน้าก็ยาวเหมือนถูกยืดออกมาจนดูน่าสยดสยองและที่หน้าท้องของรูปปั้นก็มีรอยแตกร้าวขนาดเท่าฝ่ามืออยู่ตรงนั้นตอนนั้นคุณแป้งไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรแต่เธอก็เห็นว่ารูปปั้นมันแปลกดีไม่เคยเจอรูปปั้นอะไรประเภทแบบนี้เธอตัดสินใจหยิบมือถือจากตะกร้ารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมากำลังจะกดถ่ายรูปปั้นเก็บไว้แต่ระหว่างที่กำลังจะถ่ายอยู่ๆหมาชิวาว่าของเธอที่นั่งอยู่ตรงตะกร้าก็เห่าออกมาเสียงดังพร้อมกับทำท่ากระโดดไปมาคุณแป้งรู้สึกแปลกเพราะหมาของเธอปกติจะค่อนข้างเงียบสงบเจอคนแปลกหน้าก็มักจะชอบไปเล่นด้วยไม่เคยมีอาการอะไรแบบนี้หมาของเธอพยายามทำท่าเหมือนจะกระโดดลงจากตะกร้าไปให้ได้จนเธอต้องเอื้อมมือเข้าไปจับเอาไว้เธอคิดว่าหมาของเธอน่าจะเจ็บอะไรหรือเปล่าในตอนที่พาไปหาหมอแล้วตอนนั้นก็มีรถยนต์ขับเข้ามาข้างหลังเธอพอดีทำให้เธอไม่ทันจะได้ถ่ายรูปก็ต้องขับรถออกไปจากตรงนั้นก่อนคุณแป้งขับรถกลับมาที่บ้านในใจก็ยังคงคิดถึงรูปปั้นรูปนั้นว่าใครเอารูปปั้นที่ใหญ่ขนาดนี้มาตั้งทิ้งไว้เธอพยายามไม่สนใจอะไรจนวันนั้นก็ผ่านไปเช้าวันถัดมาก็มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินมาหาคุณแป้งเพื่อนบ้านคนนี้ชื่อว่าป้ากุ้งจะเป็นคนชอบเก็บเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานินทาให้คุณแป้งฟังบ่อยๆแต่รอบนี้ป้าเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนน้องเอลูกชายของป้ากำลังขับรถกลับบ้านกับเพื่อนแล้วจู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำคุณแป้งถึงกับตกใจแล้วเธอก็ถามไปด้วยความเป็นห่วงว่าตอนนี้น้องเอเป็นยังไงบ้างป้าก็บอกว่าตอนนี้น้องขาหักกระดูกทิ่มไปที่ขาจนโผล่ออกมาส่วนเพื่อนอีกคนที่ซ้อนท้ายมาไม่ได้เป็นอะไรมากด้วยความที่คุณแป้งก็รู้จักครอบครัวป้าค่อนข้างนานและน้องเอเองก็มักจะมาเล่นกับคุณแป้งบ่อยๆคุณแป้งเลยขอเข้าไปเยี่ยมน้องเอที่โรงพยาบาลในตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลก็ไปเจอกับเพื่อนน้องเอที่ไม่ได้เป็นอะไรมากนั่งอยู่ใกล้ๆเธอเลยเดินเข้าไปถามว่าพวกเองไปทำอะไรกันมาทำไมรถล้มหนักขนาดนี้เมากันมาหรือเปล่าแล้วล้มตรงไหนน้องคนนั้นตอบมาว่าเขาขับรถคว่ำอยู่ตรงต้นไทรที่มีรูปปั้นใหญ่ๆตั้งอยู่แล้วพวกเขาก็ไม่ได้ดื่มกันมาแค่ขับรถเล่นอยู่อีกหมู่บ้านระหว่างทางกลับกำลังจะขับผ่านต้นไทรอยู่ๆน้องเอที่เป็นคนขับรถก็ร้องออกมาเสียงดังพร้อมกับพูดว่าเฮ้ยมีคนตัดหน้าแล้วน้องเอก็หักรถหลบจนรถเสียหลักล้มตรงหน้ารูปปั้นซึ่งหลังจากที่คุณแป้งได้ยินแบบนั้นคุณแป้งก็มีโอกาสได้เข้าไปคุยกับน้องเอถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกรอบในช่วงที่น้องเอได้สติมาแล้วน้องเอบอกว่าตอนที่เขาขับรถกำลังจะผ่านต้นไทรไปอยู่ๆก็เห็นเหมือนร่างของผู้หญิงโผล่มาจากต้นไทรแล้วก็พุ่งมาที่รถเขาด้วยความตกใจเขาเลยรีบหักรถหลบและสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นคุณแป้งเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆระหว่างที่เธอขับรถกลับบ้านเธอก็แวะเข้าไปดูที่ใต้ต้นไทรต้นนั้นปรากฏว่าเห็นเป็นบังโคลนรถมอเตอร์ไซค์ของน้องเอหลุดอยู่ตรงหน้ารูปปั้นจริงๆและที่ใต้ขารูปปั้นกลับมีชายกางเกงของน้องเอหลุดลุ่ยอยู่คุณแป้งค่อยๆจ้องมองไปที่รูปปั้นแล้วก็ยืนคิดว่ามันจะเกี่ยวกับรูปปั้นนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญในตอนนั้นคุณแป้งก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างตรงท้องรูปปั้นจากก่อนหน้านี้มีรอยร้าวอยู่แค่ฝ่ามือ
ตอนนี้รอยร้าวกลับยาวไปถึงหน้าอกเธอเห็นแบบนั้นเธอก็เริ่มกลัวเลยตัดสินใจขับรถกลับบ้านพอถึงบ้านคุณแป้งก็ทำธุระส่วนตัวแล้วก็เข้านอนตามปกติเวลาผ่านไปจนถึงประมาณตี 5คุณแป้งก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะมีเสียงชาวบ้านโวยวายกันรอบหมู่บ้านพอเธอออกมาดูก็เห็นกับป้ากุ้งยืนรวมกลุ่มกับชาวบ้านคนอื่นๆคุณแป้งเลยเดินเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นจนมารู้ว่ามีลุงในหมู่บ้านคนหนึ่งชื่อว่าลุงเชาแกเดินทางกลับมาจากทำสวนแล้วแกก็ทำท่าไหนก็ไม่รู้ตัวแกเสียหลักล้มลงทับกับสังกะสีที่ถูกทิ้งไว้ใต้ต้นโพก่อนที่แขนของแกจะไปเกี่ยวกับขอบกระจกบ้านใหญ่ตรงนั้นจนแขนเกือบขาดเหลือแค่หนังหุ้มกระดูกอยู่แค่นิดเดียวซึ่งกว่าชาวบ้านจะมาเห็นก็ตี 4กว่าด้วยความที่ตัวแกเองก็หมดสติไปเพราะเสียเลือดมากแต่ตอนนี้แกก็อยู่โรงพยาบาลทางโรงพยาบาลเพิ่งโทรมาบอกว่าแกพ้นขีดอันตรายแล้วต่างคนต่างก็บอกว่าแกคงน่าจะเมาแล้วก็เซล้มไปเองแต่บางคนก็พูดถึงเรื่องรูปปั้นว่าเพราะอาถรรพ์ของรูปปั้นรูปนั้นหรือเปล่าจนหลังจากที่หมอรักษาตาเชาเสร็จผู้ใหญ่บ้านก็เข้าไปเยี่ยมแล้วก็พูดกับตาเชาว่าไอ้เชาเอ้ยทำไมแกเมาแล้วเป็นแบบนี้พอดื่มเยอะแล้วก็ไม่ได้สติเกิดอุบัติเหตุแล้วถ้าตายขึ้นมาจะเป็นยังไงลูกหลานก็ไม่มีทีหลังอย่าเมาอีกนะจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นเขาตาเชาค่อยๆหันมาหาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พูดขึ้นมาว่าใครบอกว่ากูเมาวันนั้นกูไม่ได้กินเหล้าสักหยดกูกำลังจะเดินทางกลับบ้านขับผ่านต้นไทรอยู่ดีๆก็มีแขนใครจากไหนไม่รู้สีเขียวๆมากระชากแขนกูไปจนกูล้มลงกูรู้สึกแค่วูบเดียวกูก็ไม่ได้สติอีกเลยมารู้ตัวอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วระหว่างที่ลุงเชาเล่าคุณแป้งก็ได้ยินอาสากู้ภัยที่พาลุงเชามาส่งพูดคุยกันว่าตรงนั้นใครมันบ้าเอารูปปั้นมาตั้งทิ้งไว้กันนะน่ากลัวก็น่ากลัวแล้วรูปปั้นบ้าอะไรทำไมมีรอยแตกยาวมาตั้งแต่ท้องถึงคอเลือดลุงก็กระเด็นเต็มหน้ารูปปั้นไปหมดคุณแป้งได้ยินแบบนั้นเธอถึงกับขนลุกเพราะก่อนหน้านี้รอยแตกยาวถึงแค่หน้าอกแล้วรอบนี้ทำไมมันยาวมาถึงคอเธอคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆยังไงเธอจะไม่ขับผ่านเส้นทางนั้นอีกแล้วถ้าจะไปทำงานก็จะขับอีกเส้นทางหนึ่งแต่แล้วก็มีเหตุให้คุณแป้งต้องขับผ่านเส้นทางนั้นจนได้ในวันนั้นคุณแป้งและครอบครัวพากันเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดระหว่างขากลับก็ค่อนข้างมืดมากๆพ่อคุณแป้งจะเป็นคนขับรถเขาขับมาใกล้กับจุดที่เป็นต้นไทรพ่อกำลังจะขับผ่านในตอนนั้นเองคนที่อยู่ในรถต่างก็เห็นเป็นตาเดียวกันจากที่บรรยากาศรอบๆจะดูปกติจู่ๆก็มีเหมือนคนเอารากฝอยของต้นไทรที่ห้อยลงมาจากต้นมารวมๆกันแล้วก็โยนใส่ที่หน้ากระจกรถตอนนั้นทุกคนตกใจมากพ่อคุณแป้งถึงกับหักรถหลบเกือบจะลงข้างทางแต่โชคยังดีที่พ่อคุณแป้งตั้งสติได้แล้วก็หักรถกลับมาทันจากที่เห็นคุณแป้งบอกว่าเหมือนมีใครบางคนโยนรากต้นไทรมาจริงๆเพราะมันถูกเหวี่ยงมาจากทางด้านซ้ายของรถแล้วระหว่างที่ขับรถกลับบ้านก็รู้สึกเหมือนมีอะไรกระแทกรถกระบะซ้ายขวาตลอดเวลาแต่ทุกคนก็ไม่กล้าพูดอะไรต่างคนต่างก็เริ่มจะรวบรวมสติไม่ค่อยจะอยู่จนกลับมาถึงบ้านทุกคนก็แยกย้ายกันไปเข้านอนแล้วหลังจากคืนนั้นก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเรื่อยๆจากที่หมู่บ้านของคุณแป้งจะค่อนข้างเงียบแต่รอบนี้ในทุกๆตี 3หมาในหมู่บ้านทุกตัวกลับลุกขึ้นแล้วก็มาหอนพร้อมๆกันบางตัวที่ชอบมานอนอยู่หน้าบ้านคุณแป้งก็ต่างพากันลุกขึ้นหอนรวมถึงแมวจรจัดในหมู่บ้านจากที่ไม่เคยกล้าเข้ามายุ่งในบริเวณบ้านคุณแป้งตอนนี้กลับพากันเข้ามาแอบใต้ท้องรถคุณพ่อเป็นแบบนั้นอยู่หลายวันจนมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้คนในหมู่บ้านทนไม่ไหวตอนนั้นมีคู่รักคู่หนึ่งทำงานเป็นผู้ช่วยแม่ครัวในร้านอาหารซึ่งเป็นทอมกับผู้หญิงชื่อว่าแก้วและจอย หลังเลิกงาน2 คนนี้มักจะชอบมาซื้อเหล้า
กับแม่ของคุณแป้งเกือบทุกครั้งซึ่งแก้วจะเป็นคนอารมณ์ร้อนทุกครั้งที่เขาดื่มและเมาก็มักจะทำร้ายจอยบ่อยๆคุณแป้งบอกว่าพวกเขาสองคนมาซื้อเหล้าทีไรก็จะเห็นหน้าของจอยปูดบวมเขียวช้ำเป็นประจำจนทุกคนในหมู่บ้านเองก็เริ่มชินเพราะจอยเองก็รักแก้วและยอมให้แก้วทำร้ายอยู่แบบนั้นโดยไม่หนีไปไหนแต่ในวันนั้นหลังจากแก้วซื้อเหล้าเสร็จเขาก็ได้เมาแล้วก็ทำร้ายจอยอีกเหมือนเดิมแต่รอบนี้เขาทุบตีจอยหนักมากจนจอยทนไม่ไหวเธอตัดสินใจวิ่งออกจากห้องพักแล้วก็ไปหลบอยู่ในห้องพักของเจ้าของหอด้วยความที่แก้วเมาเธอเลยเดินตามจอยไปแต่เจ้าของหอพักก็ได้เข้ามาห้ามพร้อมกับตะโกนด่าว่าแก้วมึงออกไปสงบสติอารมณ์ก่อนมึงจะทำร้ายผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้นะก่อนที่แก้วจะโมโหและแก้วก็เดินหลบออกจากตรงนั้นไปจอยได้ขอหลบอยู่ในห้องของเจ้าของหอพักจนเช้าก่อนจะมีชาวบ้านหลายคนเข้ามาตามจอยแล้วสิ่งที่ชาวบ้านพูดก็ทำให้จอยถึงกับช็อกชาวบ้านบอกว่าแก้วใช้มีดปาดคอตัวเองตายใต้ต้นไทรเมื่อคืนทุกคนตกใจมากรีบวิ่งเข้าไปดูก็เห็นศพของแก้วนอนตายอยู่ตรงนั้นจริงๆลักษณะเธอนอนเลือดไหลกองเต็มพื้นไปหมดในขณะที่ใบหน้าเธอหันไปที่หน้ารูปปั้นและที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือรอยแตกที่กลางอกของรูปปั้นตอนนี้กลับแตกยาวมาจนถึงปากในตอนนั้นก็มีลุงคนหนึ่งที่อยู่บ้านตรงข้ามกับต้นไทรซึ่งบ้านแกจะอยู่อีกฝั่งกับแม่น้ำลุงคนนี้ชื่อว่าลุงจุนแกเดินเข้ามาในกลุ่มชาวบ้านแล้วก็พูดว่ารูปปั้นนี้มันเป็นของไม่ดีตั้งแต่เห็นรูปปั้นก็มีแต่คนเจ็บคนตายมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วที่มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นติดๆกันแล้วยิ่งมีคนเจ็บยิ่งมีคนตายรูปปั้นก็จะยิ่งเปลี่ยนสภาพน่ากลัวขึ้นไปเรื่อยๆหลังจากนั้นรถกู้ภัยก็มาเก็บศพไปลุงจุนได้เดินทางกลับบ้านแล้วก็พาลูกน้องมาอีก4 คนทุกคนถือค้อนกันมาทั้งหมดลุงจุนบอกลูกน้องว่าให้ยกรูปปั้นไปนอนที่พื้นจากนั้นทางลุงจุนและลูกน้องต่างก็พากันทุบรูปปั้นไม่ยั้งชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นถึงกับตกใจเพราะไม่คิดว่าแกจะกล้าทำชาวบ้านคนอื่นๆเองก็กลัวจนไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับรูปปั้นลุงจุนพูดขึ้นมาว่าใครมันเอารูปปั้นมาตั้งไว้ตรงนี้เอารูปปั้นมาตั้งก็เหมือนให้พวกผีพวกสัมภเวสีมันเข้ามาอยู่แล้วมันก็จะยิ่งแรงถ้าปล่อยไว้นานๆมันจะไม่ได้มีแค่ศพเดียวจะต้องมีคนตายเยอะขึ้นเรื่อยๆจนหลังจากแกทุบเสร็จวันต่อมาแกก็ได้ไปเอารูปปั้นพระแม่กาลีมาตั้งไว้ที่หัวสะพานก่อนจะข้ามไปที่บ้านของแกแล้วให้รูปปั้นพระแม่กาลีจ้องไปในทิศที่มองเห็นกับต้นไทรซึ่งแกบอกว่าเจ้าแม่กาลีองค์นี้ถูกปลูกเสกมาอย่างดีเพราะลุงจุนเองก็รู้จักกับคนที่เป็นพราหมณ์เลยบอกให้เขาช่วยหามาให้ซึ่งหลังจากที่รูปปั้นถูกทุบทิ้งไปเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านรวมถึงเสียงหมาหอนที่คุณแป้งเคยได้ยินในทุกๆตี 3ก็หายไปแล้วก็ไม่เคยมีใครเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณแป้งได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ